ล่าสวัสดีครับโกโมเอสตาสบายดีกันอยู่หรือเปล่าครับนอกจากผมคริสเตียโนโรนัลโดนักฟุตบอลหมายเลข 1ของโปรตุเกสแล้วก็ยังมีทีมฟุตบอลดังๆอย่างสปอร์ติ้งลิสบอนเบนฟิก้าแล้วก็ FC ปอร์โตแล้วเนี่ยมีใครรู้จักอะไรที่เกี่ยวกับโปรตุเกสอีกบ้างไหมครับไม่รู้จักกันเลยเหรอครับไม่เป็นไรครับเดี๋ยวผมจะแนะนำบ้านเกิดผมนะครับให้พวกคุณได้รู้จักกันครับโปรตุเกสครับตั้งอยู่บนดินแดนปลายแหลมสุดของทวีปยุโรปครับมีเนื้อที่เล็กกว่าประเทศไทยประมาณ5 เท่านะครับแล้วก็มีประชากรประมาณสัก10 ล้านคนหรือว่าพอๆกับคนในกรุงเทพมหานครนี่แหละครับนี่ครับแผนที่ของประเทศโปรตุเกสครับนี่ครับเมืองหลวงของโปรตุเกสครับคือเมืองลิสบอนนะครับผมอยู่ตรงนี้ครับส่วนเหนือขึ้นมาครับเป็นเมืองท่าสำคัญครับเรียกว่าเมืองปอร์โตครับเป็นแหล่งผลิตไวน์ขึ้นชื่อของโปรตุเกสเลยนะครับส่วนบ้านเกิดของผมครับเมืองซานโตอันโตนิโยฮะอยู่ตรงไหนทราบไหมครับตรงดำๆนี่ครับเป็นเกาะเล็กๆครับซึ่งไม่ปรากฏบนแผนที่แห่งนี้นะครับเป็นเกาะซึ่งถูกบันทึกว่ามีประชากรยากจนอาศัยอยู่มากที่สุดในโปรตุเกสครับแล้วถ้าสังเกตดีๆครับตรงกลางของประเทศเนี่ยครับจะมีแม่น้ำสายสำคัญไหลผ่านครับเรียกกันว่าแม่น้ำตากัสหรือว่าแม่น้ำไตชูในภาษาโปรตุเกสครับเป็นแม่น้ำที่ยาวที่สุดในคาบสมุทรไอเบเรียครับมีต้นกำเนิดที่สเปนครับแล้วก็ไหลมาลงมหาสมุทรแอตแลนติกที่เมืองลิสบอนประเทศโปรตุเกสนี่แหละครับแต่ปัจจุบันนี้นะครับประเทศโปรตุเกสนะครับกำลังประสบปัญหาเศรษฐกิจอย่างหนักครับก็เนื่องมาจากวิกฤตเศรษฐกิจทั่วโลกกันแหละครับประเทศเราก็เล็กๆนะครับก็ไม่รอดหรอกครับเพราะว่าเราไม่ได้มีทรัพยากรทางเศรษฐกิจมากมายอะไรครับเศรษฐกิจของเราส่วนใหญ่นะครับก็จะขึ้นอยู่กับอุตสาหกรรมการเกษตรบ้างติดทะเลอย่างนี้ก็จะมีอาหารทะเลนิดหน่อยครับแต่ที่สำคัญที่สุดก็คือการท่องเที่ยวนี่แหละครับผมจะแนะนำสถานที่ท่องเที่ยวของโปรตุเกสให้ทุกคนได้รู้จักกันครับที่แรกครับอนุสาวรีย์แห่งการค้นพบครับคนแรกสุดนะครับที่ถือเรือตาแคกอยู่นี้ก็คือเฮนรี่นาวิกาล่าหรือว่าเฮนรี่เนวิเกเตอร์ครับเป็นเจ้าชายองค์สำคัญนะครับผมที่สนับสนุนให้มีการออกสำรวจดินแดนตะวันออกเมื่อกว่า500 ปีที่แล้วครับส่วนคนถัดมานี่ก็คือนักเดินทางที่ออกเดินทางไปกับเรือครับเห็นไหมครับมีทั้งนักรบนักบวชพ่อค้าลานด้านล่างเนี่ยครับเป็นร้านแสดงแผนที่ที่โปรตุเกสนั้นเดินทางไปถึงซึ่งแน่นอนว่ามีประเทศไทยของคุณอยู่ด้วยที่ต่อไปครับหอคอยเบเลมครับเป็นสัญลักษณ์แห่งการออกสำรวจดินแดนตะวันออกของโปรตุเกสครับหอคอยเบเลมเนี่ยครับตั้งอยู่ริมปากแม่น้ำไตชูครับมีหน้าที่เป็นป้อมรักษาการดูแลการเดินเรือเข้าออกของประเทศโปรตุเกสครับและจากตรงนี้นี่เองครับทำให้บรรพบุรุษของผมครับได้พบกับบรรพบุรุษของพวกคุณนั่นแหละครับที่ต่อมาครับสำนักสงฆ์เจโรนิโมครับเป็นสถาปัตยกรรมนะครับที่ถูกสร้างด้วยเงินภาษีของพ่อค้าเครื่องเทศในอดีตเห็นไหมล่ะครับว่าการค้าเครื่องเทศเนี่ยครับสำคัญกับโปรตุเกสในสมัยก่อนขนาดไหนดูได้จากขนาดและก็ความสวยงามกันสิครับภายในครับจะมีโรงศพของวีรบุรุษผู้กล้าของเราครับอย่างวาสโกดากามาครับที่ต่อมาครับอนุสาวรีย์กามอยครับเป็นอนุสาวรีย์ของกวีเอกของเราครับลูอิสหรือกามอยครับซึ่งมีชีวิตเมื่อกว่า500 ปีที่แล้วครับเขาสำคัญขนาดไหนล่ะครับก็วันที่10 มิถุนายนครับผมซึ่งเป็นวันที่เขาเสียชีวิตเนี่ยครับถูกกำหนดให้เป็นวันชาติโปรตุเกสเลยนะครับสำคัญไหมล่ะครับวรรณกรรมชิ้นเอกของเขาคือวรรณกรรมเรื่องอูดดูเซดาสครับซึ่งปัจจุบันเนี่ยครับถือเป็นวรรณกรรมประจำชาติโปรตุเกสไปแล้วมีเนื้อหากล่าวถึงประวัติศาสตร์ของประเทศโปรตุเกสนะครับแล้วก็กล่าวถึงการประสบความสำเร็จในการออกสำรวจดินแดนตะวันออกเมื่อกว่า500 ปีที่แล้วครับประเทศโปรตุเกสนะครับผมยังมีสถานที่ท่องเที่ยวอีกมากมายเลยครับเดี๋ยวลองมาเปิดชมกันได้แต่สิ่งที่ผมจะพูดต่อมานี่ก็คือสินค้าส่งออกขึ้นชื่อของประเทศโปรตุเกสครับอย่างแรกที่ไม่พูดถึงไม่ได้นะครับก็คือไวน์จากเมืองปอร์โตนั่นแหละครับแหมรสชาติเนี่ยครับมันละมุนลิ้นไม่แพ้ไวน์จากฝรั่งเศสเลยนะครับสิ่งสำคัญของไวน์ก็คือจุกคอกนี่แหละครับสำคัญยังไงล่ะครับก็ประเทศโปรตุเกสนะครับส่งออกผลิตภัณฑ์จากไม้คอกไปทั่วยุโรปครับคุณทราบกันไหมครับว่ากว่าเราจะเอาไอ้ไม้คอกนะครับมาทำเป็นจุกคอกได้เนี่ยมันยากลำบากขนาดไหนครับเราต้องไปลอกเปลือกมันออกครับแล้วก็เอาเปลือกมันเนี่ยครับมาตากทิ้งไว้ครับนานถึง7 ปีด้วยกันเห็นไหมครับว่ามันยากลำบากขนาดไหนตั้ง7 ปีเลยนะครับแล้วก็ยังมีขนมครับขนมที่เกือบจะเป็นขนมประจำชาติของเราอยู่แล้วครับนั่นก็คือทาร์ตไข่ครับแต่ว่าที่โปรตุเกสนะครับเขาจะโรยด้วยอบเชยหรือว่าซินนามอนด้วยนะครับแล้วก็ยังมีอาหารทะเลครับก็คือปลาบาคาเยาครับบางทีแล้วก็จะเอามาทานให้มันเค็มนะครับจะได้เก็บมากินได้นานๆก็คงจะเหมือนกับปลาเค็มของพวกคุณนี่แหละครับแล้วมันก็ยังมีอีกสิ่งหนึ่งครับที่ตกทอดมาตามสายเลือดของบรรพบุรุษเราครับนั่นก็คือวัฒนธรรมการกินข้าวนั่นเองครับคืออย่างนี้ครับคนยุโรปส่วนใหญ่นะครับเขาจะกินขนมปังเป็นหลักใช่ไหมครับแต่โปรตุเกสนะครับจะกินข้าวเป็นหลักเหมือนกับคนไทยเราเนี่ยแหละครับแล้วก็ยังมีการปลูกต้นไผ่ในบ้านครับการใช้เครื่องเคลือบดินเผาที่เรียกกันว่า blue and white ครับนี่ครับอย่างนี้ครับสีน้ำเงินขาวๆนี่ครับเป็นกระเบื้องเคลือบนะครับ
ซึ่งสิ่งเหล่านี้แหละครับคิดว่าน่าจะได้รับวัฒนธรรมมาจากดินแดนตะวันออกของพวกคุณนี่แหละครับเอาละครับสำหรับทุกคนนะครับผมที่สนใจประเทศโปรตุเกสผมขอขอบคุณมากครับโอริกาโดเตอามอครับผมรักทุกคนครับ